ผลประกอบการ YG ปีที่แล้วขาดทุนยับแต่ล่าสุดทำสถิติราคาหุ้นสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์ตามรายงานข่าว YG Entertainment ได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ว่ารายได้รวมของบริษัทในปีที่แล้วอยู่ที่ 364,000 ล้านวอนลดลง 35.8% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าในช่วงเวลาเดียวกันบริษัทกลับขาดทุนจากการดำเนินงาน 2,500 ล้านวอนและกำไรสุทธิลดลง 74%เหลือเพียง 20,000 ล้านวอนเท่านั้น เกี่ยวกับการขาดทุนที่เกิดขึ้น YG ได้ชี้แจงว่าต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นเนื่องจากการขยายการผลิตคอนเทนต์และการตลาดเพื่อเสริมสร้างพอร์ตโฟลิโอทรัพย์สินทางปัญญาและค่าใช้จ่ายด้านการลงทุนเพื่อการตลาดระดับโลกและพัฒนาศิลปินรุ่นใหม่ก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันก็คือเมื่อปีที่แล้ว YG ลงทุนไปเยอะนะคะในการผลิตคอนเทนต์การทำ MV ให้ศิลปินการทำการตลาดต่างๆก็เป็นการลงทุนเพื่อขยายตลาดสู่ระดับโลกให้กับศิลปินรุ่นใหม่ๆของ YG ที่ทำกิจกรรมอยู่ก็ให้ได้มีผลงานที่มีคุณภาพสูงออกสู่สายตาชาวโลกเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของศิลปินใหม่นั่นเองก็เลยทำให้ปีที่แล้วขาดทุนยับเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขาดทุนอย่างเดียวนะผลประกอบการไตรมาสที่ 4 เมื่อปีที่แล้วก็กลับสูงกว่าที่คาดการเอาไว้โดยมีกำไรจากการดำเนินงาน 1.3 พันล้านวอนเพิ่มขึ้น 225.3%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและสูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้อย่างมากขณะที่รายได้รวมอยู่ที่ 104,000 ล้านวอนลดลง 4.9% จากปีก่อนหน้าซึ่งเป็นผลจากการที่ศิลปินรุ่นใหม่และทรัพย์สินทางปัญญาใหม่ๆเริ่มสร้างรายได้ได้เร็วกว่าที่คาดไว้ก็คือรายได้รวมทั้งปีนี้อาจจะขาดทุนเพราะว่าลงทุนกับการเดบิวต์วง Baby Monster ไปเยอะมากแต่ถ้านับแค่ช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วถึงแม้รายได้จะลดลงนะคะแต่กำไรกลับเพิ่มขึ้นนะซึ่งมันเป็นช่วงที่ Baby Monster ปล่อยอัลบั้ม Drip ออกมาและประสบความสำเร็จยอดขายอัลบั้ม 840,000 ชุดสูงเกือบเทียบเท่าศิลปิน Gen 3 Gen 4 เลยทำให้ YG มีผลกำไรมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนมากๆนักลงทุนบอกว่า Baby Monster ได้ผ่านช่วงคืนทุนมาแล้วต่อจากนี้จะเป็นการทำกำไรของสาวๆแล้วนะคะก็คือทำกำไรได้มากกว่าที่ลงทุนไปแล้วนั่นเองซึ่งก็ได้มาจากการขายอัลบั้มขายสินค้าต่างๆและมีแนวโน้มว่า Baby Monster จะทำกำไรได้มากขึ้นเรื่อยๆจากการเดินสาย World Tour ครั้งแรกซึ่งมีสเกลใหญ่กว่าปกติของวงรุกกี้ด้วยนะดูเหมือนว่าปีนี้อนาคตของ YG จะสดใสขึ้นตามที่นักลงทุนคาดการเอาไว้เลยนะคะเพราะล่าสุดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ YG ได้ทำสถิติราคาหุ้นสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์หรือราวๆ 1 ปีเลยทีเดียวข่าวเล่าว่า YG Entertainment ทำสถิติราคาหุ้นสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์เนื่องจากกำหนดการ World Tour ของ Blackpink ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้และรายได้จากวงน้องใหม่ Baby Monster ที่เริ่มเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวผลกำไรทำให้นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของบริษัท YG คิมมินยองนักวิเคราะห์จาก Meritz Security ได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของ YG Entertainment จากเดิม 53,000 วอนเป็น 74,000 วอนเพิ่มขึ้น 21,000 วอนก็คิดเป็น 39.6% คุณคิมกล่าวว่าเนื่องจากวง Treasure และ Baby Monster มีอิทธิพลเพิ่มขึ้นส่งผลให้รายได้จากอัลบั้มเพลงดิจิตอลคอนเสิร์ตสินค้า Merchandise ค่าลิขสิทธิ์และค่าตัวของศิลปินเติบโตขึ้นอย่างมากนอกจากนี้บริษัทยังขายธุรกิจที่มีส่วนแบ่งรายได้น้อยเช่นสตูดิโอผลิตละครและค่ายสอนเต้นเพื่อมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจหลักส่งผลให้โครงสร้างผลกำไรสุทธิดีขึ้นอย่างยั่งยืนในปีนี้รายได้ของ YG Entertainment คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากกิจกรรมของวงศิลปินรุ่นพี่คุณคิมกล่าวว่าปีนี้เป็นช่วงที่ YG Entertainment จะเติบโตอย่างเต็มที่เนื่องจาก Blackpink, Winner และ AKMO กลับมาทำกิจกรรมอีกครั้งรวมถึงการเปิดตัววงบอยกรุ๊ปวงใหม่ซึ่งจะช่วยขยายลายธุรกิจทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Baby Monster ที่ได้จัด World Tour ภายใน 1 ปีหลังเดบิวต์
ซึ่งช่วยให้สามารถทำกำไรได้เร็วขึ้น และในไตรมาสที่ 3 Blackpink ก็จะเริ่ม World Tour ของพวกเธออีกครั้ง ข่าวอีกสำนักหนึ่งเนี่ยก็บอกว่านักวิเคราะห์จาก Samsung Securities ได้กล่าวว่าการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งของศิลปินรุ่นใหม่ช่วยผลักดันผลประกอบการให้ดีกว่าที่คาดการณ์พร้อมเสริมว่าอัลบั้มเต็มชุดแรกของ Baby Monster มียอดสูงถึง 840,000 แผ่นซึ่งเป็นความสำเร็จที่น่าจับตามองนอกจากนี้ Treasure ก็ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับบริษัทโดยการคัมแบ็กด้วยซิงเกิลดิจิทัลนอกจากนี้ YG Entertainment ยังได้ประกาศแผน World Tour ของ Blackpink ซึ่งจะเริ่มต้นที่เกาหลีใต้ในเดือนกรกฎาคมโดยมี 13 การแสดงใน 10 เมืองโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคอนเสิร์ตในสนามกีฬาสเตเดียม Samsung Security บอกว่าในการทัวร์ก่อนหน้าที่ใช้ชื่อว่า Born Pink ของ Blackpink มีผู้เข้าชมโดยเฉลี่ย 27,300 คนต่อรอบแต่ในครั้งนี้คาดว่าจำนวนผู้ชมต่อการแสดงจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 50,000 คนต่อรอบโดยขนาดของ World Tour ที่ขยายใหญ่ขึ้นรายได้จากคอนเสิร์ตรวมถึงยอดขายสินค้า Merchandise ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันและเวลาเริ่มต้นคอนเสิร์ตทัวร์นั้นก็เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการเสริมว่า World Tour ครั้งแรกของ Baby Monster ถือว่ามีขนาดใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนส่วน Treasure เองก็มีแผนที่จะออกอัลบั้มพิเศษในเดือนมีนาคมอัลบั้มเต็มในไตรมาสที่ 3 มีแฟนคอนเสิร์ตในอเมริกาเหนือและ World Tour ในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้กำไรของ YG เติบโตอย่างเป็นรูปธรรมในปีนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า YG ได้รับความเห็นไปในทางที่ดีจากนักลงทุนนักวิเคราะห์ต่างๆว่าปีนี้จะทำกำไรได้ดีและมีความมั่นคงมากขึ้นจากการปรับโครงสร้างธุรกิจและการทำกิจกรรมของศิลปินทุกวงในค่ายด้วยก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่า YG จะทำกำไรได้เยอะๆก็จะได้เอาเงินมาโปรโมทศิลปินมาพัฒนางานให้ดีขึ้นไปอีกนะก็เป็นกำลังใจให้ทางค่ายทีมงานและศิลปินทุกวงเลยนะคะปีนี้ก็สู้ๆนะถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ